แต้ม2ครับนี่ได้มาเลยครับตีเป็นตีแล้วครับตัวนี้โอ้ยพันชิบหายเลยมันเป็นพ่อครับเสียงดีครับนกตัวนี้นกต่อเรียกตั้งโดนบ่ลงนะครับพ่อกาบินมานกต่อหยุดลง ยิดแล้วเอาดูเอายิงไงเอาคู่ยักเทียนอะไรมึงอ่ะยิงเอาขอบคุณครับแต้มที่2ครับ